มาถึง9เอพิโซดแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างครับคอมเมนต์กันมานะครับEP นี้หลายอารมณ์มากเลยพี่โดมทั้งเจี๊ยกทั้งน้ำตาไหลเลยเจี๊ยก ผมดูไป5-6 รอบแล้วครับโอเค เราก็ใฝ่เนาะหมายถึงว่าเราก็ใฝ่ที่จะดูอะไรอย่างนั้นน่ะเนาะ ดูแล้วรวบตึงจริงเพราะฉะนั้นต้องดูอันคัดเพื่อความฟินนะใช่ครับฮะ เขินอันคัดมากใกล้ตาย โอเคนะครับ ไม่เท่าไหร่ค่ะ แล้วก็แปะกิฟเป็นแบบว่าคนร้องไห้มา นะครับเออชอบเพลงอัศรายามเช้ามากค่ะเหมือนได้ย้อนวัยเหมือนน้องสันเลย ครับผม ไหนพี่บอก EP นี้จะไม่เสียน้ำตาไงคะพี่บอกเหรอผมบอกเหรอผมบอกตอนไหนเอาดีๆรักครูเท่าโลกเลย9 ตอนคือเราก็ไม่ร้องไห้สักตอนเดียวก็พอไหมอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือ EP 4 EP 4ได้ข่าวว่าไม่ค่อยร้องกันปะทุกคนจะมาเหมารวมว่าบอกว่าดูรักครูแล้วร้องทุกตอนเนี่ย ผมว่ามันเกินไป จริงๆแล้วดูรักครู10 ตอนใช่ไหมร้องไห้สัก9 ตอนก็พอหรือเปล่านะครับแหมเป็นไงครับทุกคนความรู้สึกเพิ่มเติมวันนี้อันคัดทำหนูข้างไม่ไหวแล้วพี่ เล่าเบื้องหลังซีนซันกับพ่อได้ไหมคะน้องต้าน้ำตาร่วงเก่งมาก ถ้าเบื้องหลังวันนั้นน่ะก็คือเอ่ออย่างซีนที่เป็นห้องนอนพ่อใช่ไหมที่ทุกคนเห็นกันน่ะคือซีนนั้นน่ะมันยาวมากมันยาวมากในที่นี้คือไดอะล็อกมันเยอะคือเป็นการปะทะกันของพ่อลูกผมเมฆยืนดูเฉยๆนะครับแปลว่าต้องจำบทแม่นทั้งพ่อทั้งลูกเลยอะไรเงี้ย ก็ใช้สมาธิเยอะแล้วก็ใช้พลังงานเยอะในการท่องบทเออแต่ก็เต็มที่เลยทั้งพ่อลูกเลยนะครับเออเบื้องหลังคือความรู้สึกคือแค่รู้สึกว่าห้องมันเล็กนะครับคือปัญหาคือห้องมันเล็กพอห้องมันเล็กแล้วมันก็เขาเรียกว่าอะไรอุปกรณ์ทีมงานมันก็เลยค่อนข้างจะเต็มห้องนิดนึงอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะทำให้นักแสดงเขาต้องใช้สมาธิเยอะเป็นพิเศษอะไรเงี้ยแต่ก็อย่างที่ทุกคนได้ดูแหละครับพอนักแสดงเขาอินกับโมเมนต์กับบทบาทอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่รู้สึกถึงการมีอยู่ของกล้องไปเลยอะไรเงี้ยเออซึ่งก็ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละครับว่าเอ้ยทั้งคุณพ่อคุณลูกคือเต็มที่กันมากๆอินร้องไห้เลยนะครับ ผมจำได้ประมาณนี้ความรู้สึกที่ผมจำได้คือห้องมันเล็กมาก ห้องมันเล็กมากจริงๆวันที่ถ่ายอ้าวมาหน่อยเร็วมาแล้วใช่ไหมจริงๆแล้ววันนี้ผมมีเกสลับหน่อยกดรับยังลูกกดรับทีลูกพี่กดชวนไปแล้วนะครับหรือผมพูดคนเดียวมานานแล้วหรือเปล่าแล้วซีนฝักบัวพ่นใส่หน้าคือตั้งใจไหม เฮ้ยทุกคนอันนี้เป็นแมจิกโมเมนต์คือไม่ได้ตั้งใจแล้วพอโดนหน้าปุ๊บแล้วมันแบบเฮ้ยมันขำกันเลยขำกันเลยแต่ไปต่อ
แมจิกมาก คือมันเล่นกันต่อเลย หมายถึงว่าไม่ได้มีการคัดว่าแบบว่า เอ้ย ต้องยังไง คือมันกลายเป็นว่าเหมือนสองคู่รักแบบว่าเจอสถานการณ์จริง แล้วมันก็รีแอคต่อสิ่งนั้นอะไรเงี้ย ซึ่งเพิร์กกับต้าคือก็รีแอคกับฝักบัวนั้นจริง ๆ เลย พอก็ขำๆกันอะไรเงี้ย แล้วเขาก็สมลาฮ่าฮ่าฮ่ากันต่อเลยนะครับ อืม แก ฉันชวนแกแล้ว แกกดรับสิ หรือแกกดขอมาไหม แกได้ยินหรือเปล่า กดรับ อือฮึ อันนี้ไม่สคริปต์จริงเหรอ อันนี้อึ้ง เอ้ย ไม่สคริปต์จริง มันคือแบบว่า ก็คือตัวเหมือนนักแสดงเขารีแอคกับโมเมนต์นะตรงนั้นอะไรเงี้ย แล้วก็ไปต่อเลยอะไรเงี้ย ซึ่งก็น่ารักดี แล้วผมก็เอามาใช้เลยอะไรเงี้ย เพราะรู้สึกว่า มันแบบ มันธรรมชาติอ่ะ ชอบมากครับผม นะครับ ปัญหาคือ เกสผมเนี่ย เขาใช้เป็นหรือเปล่า ผมชวนแล้วชวนอีก ผมขออีกรอบสิ ยังไงอะชี ทุกคนงงละ หรือชีไม่พร้อมหรือยังไง โอเค ครับผม มันเลี้ยวมาก หนูเชื่อจริง ๆ ว่าคบกัน7 ปี ใช่ไหม ใช่ไหม จะจบแล้วอาทิตย์หน้า ใจหาย ใจหายเลยใช่ไหมทุกคน มันจบแล้วเนาะ มันจะจบแล้วนะครับ รักครูเท่าโลกเลยเนี่ย มันจะจบแล้วนะครับ ใครไปดู เขาเรียกว่าอะไร ใครแพลนที่จะไปดูที่เอ่อที่เขาเรียกว่าอะไรนะ งานฉาย Final EP ก็เจอกันนะครับ ฮัลโหลได้ยังอ่ะ ไหนลองพูดสิ ลองพูดหน่อยไหม ลองพูดเปิดไมค์ นี่ เปิดหรือยังคะ อันนี้ได้ยินไหม คือมึงหลงทางใช่ไหมหรือยังไงนะ ได้ยินหนูปะตอนเนี้ย ได้ยินแล้ว อ๋อ โอเค สวัสดีค่ะทุกท่าน คืองมอยู่นานมากเลย กูแบบเกรงเลย คือหนู ว่า ฟั แบ ง บ อยู่ แต่ก็ไม่กล้าแบบว่า มา ขัด เล ไง ย กูอยากให้มึงเข้ามาสักที กูก็พูดไปเรื่อยอะ กูแบบ เฮ้ย เมื่อไหร่มันจะเข้ามาวะ กูเครียด โอ้ อะ ยังไงคะพี่โดม มันใกล้ โอ แล้ว เค อะ ใจหาย เมื่อกี้ที่พี่เพิ่งพูด โอเค ไม่ อย่างแรกเลยก็ขอต้อนรับทุกคน อะไรล่ะ ขอต้อนรับ แซมมี่ อะไร อุ๊ย มีซาวด์ ปรบมือ ฉันน่ะนะสัมภาษณ์ทุกคนมาแล้ว จนสุดท้ายถึงตาเธอแล้ว ผอ.สดชื่น อะ ไหน อ ยังไง ฮะ สิคะ? ไม่ ก็มีคำถามชุดคำถามที่เขาเรียกว่าอะไร ไว้ถามทุกคนอยู่แล้ว ก็เลยจะถามทุกคนเหมือนกัน ไหนคะ? คำถามแรกนะ ค่ะ คำถามแรกคือ ในฐานะนักแสดงที่มาเล่นบทครูสดชื่นเนี่ ค ย ่ะ จำได้ไหมว่าครั้งแรกที่อ่านบทอะ มีอะไรเซอร์ไพรส์เราบ้าง? ในฐานะตัวละครของเรา อะไรอย่างเงี้ย ตัวละคร แกเป็นนักแสดงที่ต้องมาเล่นเป็นครูสดชื่น แล้วตอนแกอ่านบท แกเซอร์ไพรส์อะไรบ้าง? โอ้โฮ อุ๊ย คนอื่นตอบกันไปว่าไงบ้างอะ? เดี๋ยวนะ ขอนึกก่อน โอ้โฮ ย้อนไปไกลอยู่นะพี่โดม เอาโมเมนต์ ไม่ต้องเซอร์ไพรส์ก็ได้ เอาจำอะไรได้ตอนแบบบรรยากาศความรู้สึกตอนแบบลีดรู้สึกยังไงกับ ซีรีส์เรื่องนี้ หนังเรื่องนี้ อะไรอย่างเงี้ย อ๋อ อุ๊ย หนู หนูคิดไปก่อน จินตนาการไปแล้วว่า มันแบบ อุ๊ย มันน่าสนุก มันต้องสนุกแน่เลย อะไรอย่างเงี้ย ด้วยแบบช่องที่มันอะไรแบบนี้ที่หนูชอบอยู่แล้ว เป็นทุนเดิม อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็
ไม่เคยแสดงเรื่องไหนที่นักแสดงน้อยขนาดนี้เลย เออ คืแบอตกใจบน้อยจเหรอริงๆหนูแบบไม่มีเพิ่มอีกจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยตอนนั้นอาจจะยังไม่เห็นภาพเด็กๆด้วยว่ามันจะแบบเจี๊ยวจ๊าวขนาดนี้แต่พอมีเด็กๆก็ค่อยแบบก็อืก็เยอะมอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าถามถึงว่าไอ้ที่รุ่นเราคราวเดียวกันเนี่ยมีกันอยู่แค่นี้จริงๆเหรอมีพี่กระปุกมารอบหนึ่งก็แบบตอนนั้นตอนลิทูยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเป็นพี่กระปุกเปล่าใช่ๆตอนนั้นยังเป็นแบบว่ายังคุยกับฝั่ง GMMTV อยู่ว่าเฮ้ยเขาอยากไปให้ใครอะไรอย่างงี้เอออืม ก็นั่นแหละหนูรู้สึกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่หนูชอบอยู่แล้วก็แค่รอดูว่าเฮ้ยตอนถ่ายมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างแปลกใหม่อ่านๆไปก็แบบเฮ้ยมันเป็นอย่างงี้ได้ไงคือลุ้นไปกับมันด้วยว่าเนื้อเรื่องจะเล่าไปในอืทิศทางไหนมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันออกมาเป็นภาพเอาจริงๆแล้วมันแอบแบบเฮ้ยมันดีกว่าที่คิดนะการแบบตัดต่ออืใดเอมยอะไรอย่างเงี้ยอาอืก็เป็นมเขาเรียกว่าอะไรแมจิกของภาพยนตร์เหรอเธอหมายถึงว่าพอเข้ากระบวนการตัดต่ออะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยบวกกับทุกๆอย่างมันก็เลยทำให้ลงตัวเกินไปกว่าอาจจะมากกว่าตัวหนังสือที่ตอนอ่าน screenplay อะไรเงี้ยค่ะเอเออ ออืมคราวนี้แล้วคิดว่าเขาเรียกว่าอะไรตัวละครของเรามีส่วนไหนที่คิดว่าคล้ายตัวแซมมี่มากที่สุดไหมหรือมีส่วนไหนที่รู้สึกว่าโอ้ตรงข้ามเลยอะไรเงี้ยอืม สดชื่นกับแซมมี่เนี่ยหนูว่าที่ที่แบบเป็นซัปพอร์ตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยหนูว่าค่อนข้างเป็นหนูแต่แบบอืมแต่จะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนไม่รู้ในชีวิตจริงอะนะเหมือนเราอะมีความรู้สึกว่าเราอยากช่วยแต่ว่าบางทีมันก็ผลมันออกมาอาจจะเป็นแบบเฮ้ยมึงไม่ต้องช่วยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงอ๋ว่าอแบบอยากจะช่วยนะมีใจอยากจะช่วยแต่บางทีก็ไม่ได้ช่วยเท่าไรอะนึกออกเปอืล่าพี่มันมอะไรแบบนั้นแต่ว่า ถ้าตรงข้ามเหรออืมตรงข้ามอืมโอ้โฮผอ.สดชื่นอืมความรับผิดชอบของชีแกก็รับผิเหรอมั้งดชอบเปล่าแกก็รับหนูก็ผิดชอบหนูก็ว่าหนูรับผิดชอบเท่าที่หนูจะทำได้อย่างเออเต็มที่แล้วแต่ว่ามันเออนั่นแหละออกมาเป็นยังไงก็อีกเรื่องอย่างที่ว่าคืออืมอืมก็เข้าใจอืได้แต่เมื่อมกี้ฟังแซมมี่แล้วอยากเสริมว่าเราว่าจริงๆแล้วเรื่องแบบว่าไปซัปพอร์ตคนอื่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือแค่รู้สึกว่าจริงๆแล้วเราก็เป็นคนประเภทนั้นเหมือนกันนะแต่ก่อนก็คิดเหมือนกันว่านี่เราช่วยได้เยอะมากพอหรือยังอะไรเงี้ยแต่หลังๆคือเหมือนเคยไปได้ยินว่าบางทีการให้กำลังใจคือแบบแค่ be there แม่งก็พอแล้วเว้ยมึงอืมหเอนูตอนอแรกจะพูดเสริมอยู่ว่าจริงๆการแบบซัปพอร์ตในที่นี้ของหนูบางทีก็แค่เหมือนแบบกอืวนๆเขามสร้างเสียงหัวเราะรอยยิ้มอะไรอ่าอย่างเงี้ยอ่าอ่าอันเนี้ยมันเรียกว่าการช่วยของหนูอย่างเงี้ยเพราะบางทีบางคนเราก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งเขาไปเอเจอเรื่องออะไรมาบ้างอย่างเงี้ยเอหนูคิอ ดในเชิงนี้มากกว่าแม้แต่กระทั่งตัวหนูเองอืมหนูก็มีเรื่องเครียดจริงๆแล้วชีวิตแต่แบบบางทีการไปช่วยให้เขายิ้มอะไรมันอาจจะเป็นการช่วยหนูอีกอืมทีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยใช่อย่างของโดมก็อืประมาณนั้นแหละมกับอีกทางหนึ่งอีกแบบหนึ่งที่โดมจะพึงตระหนักไว้ก็อ๋อมึงเราก็ไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นเราไม่รู้เราไม่รู้จะจริงช่วยยังไง จริง เราก็ไม่ได้ฉลาดขนาดนั้น ก็เลยเล่นบ้าบางทีอะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างงั้นเอออยู่เป็นเพื่อนนะแกเล่นมุกให้ใช่ฟังได้แต่ชอบหาไม่ชอบโซลูชันอีกเรื่องที่ฉลาดอาจจะไม่ อาจจะยัง อาจจะยัง เออคราวนี้คำถามต่อมาคือเฮ้ยจำได้ไหมว่าเขาเรียกว่าอะไรก่อนเขาเรียกว่าอะไรช่วงถ่ายทำอ่ะมีอะไรที่แบบว่ามึงแบบรู้สึกกังวลเล็กๆในใจที่เก็บซ่อนเป็นความลับส่วนตัวไหมกังวลเหรอใช่อืมในในเรื่องของแบบตัวละครเหรอได้หมดตัวละครก็ได้ทุกอย่างเลยได้หมดอยากรู้ว่าจำได้ไหมว่าความรู้สึกกังวลหลักๆคืออะไรช่วงนั้นกังวลเหรอหนูว่าแรกๆช่วงแรกๆที่เริ่มถ่ายอะหนูอืมค่อนข้างกังวลว่าด้วยความเราทำงานกันครั้งแรกเนาะแล้วก็อืมหนูไม่รู้ว่าพี่ต้องการแบบไหน อ่า
เพราะการทำงานกับแต่ละคนมันก็ผู้กำกับแต่ละคนก็คนละแบบอะซึ่งหนูก็เจอมาหลายแบบที่แบบบางครั้งก็เซอร์ไพรส์เราเหมือนกันอะไรอย่างอืเงี้ยแต่ก็อุ๊ยมค่อยๆเรียนรู้ปรับๆกันไปแต่แบบอะอ่าเริ่มแรกเหมือนอืมหนูไม่รู้ว่ามันควรใส่เบอร์ประมาณไหนเพราะหนูก็ยังไม่เคยเล่นอะไรที่มันดูโตขนาดนี้ด้วย อืมด้วยแบบอ่าอาชีพของตัวละครอะด้วยหน้าหรือที่แล้วก็บทบาทเขาเรียกว่าอะไรหน้าที่ position ของมันใน position ในใช่ๆ setting เพราะอะเนาะใช่เพราะว่าณตรงนั้นเราก็เป็นครูก่อนที่เราจะมาเป็นผอเราก็เป็นครูเหมือนกับทุกคนนั่นแหละแต่เราเป็นรุ่นพี่เขาอีกทีหนึ่งโออืเคเรามก็โตกว่าเขา1แล้วอื2มเหมือนเรามารับหน้าที่ที่มันโตกว่าที่เราเป็นอยู่ด้วยเหมือนอาอ่าณในตัวละครนะเหมือนแบบอุ๊ยอยู่ดีฉันก็เออได้เป็นผอทั้งที่อายุมันก็ไม่น่าจะขนาดนั้นหรอกหนูว่า ใช่เออ เอออะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่ามันต้องแสดงออกไปแบบไหนวะแล้วยิ่งเป็นครูอีกโอ้โฮคำว่าครูนี่ไกลตัวมากเออ อืมอะไรแบบนั้นก็เลยเป็นความแบบเราต้องเล่นยังไงวะแล้วแบบณแรกๆก็แบบไม่รู้เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันค่อยมาตบๆเข้าลดออกเพิ่มอะไรเงี้ยก็อืไว้ค่อยให้พี่มว่าๆๆอือืมมเสริมแซมมี่นิดหนึ่งเรื่องที่แบบว่าต้องมาเล่นเป็นตัวผู้ใหญ่ในเรื่องอะจริงๆอะค่ะคือตั้งแต่อันนี้เป็น process ตั้งแต่ตอนเขียนบทแล้วคือเหมือนเราพยายามแบบว่า setting โลกว่าไอ้โรงเรียนสุขุมอุดมรักษ์เนี่ยมันมีอืใครในโรงมเรียนบ้างใช่ไหมคือแล้วเหมือนอารมณ์ประมาณว่าพี่โอโปรดิวเซอร์เขาแนะนำว่า เฮ้ยทำไมเราไม่ทำให้โรงเรียนนี้มันเดือดร้อนระดับเขาเรียกว่าอะไรระดับสภาพสังคมไปเลยหมายถึงว่าอ๋ตอนแรกมันอมีคอนฟ lict ของตัวหลักใช่ไหมว่าอ๋อครูคู่หลักแม่งมีมีเรื่องปัญหาอุบัติเหตุแล้วแฟนสลับไปมาวันเว้นวันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอือฮึแต่พี่โอเขาบอกว่าเอ้ยแต่ระดับสังคมอ่ะก็ควรต้องมีด้วยถ้าเลสเซว่าถ้ามีผอที่เคยเป็นผู้ใหญ่แล้วอยู่ๆผอชิ่งไปพักร้อนไปเลยล่ะ แล้วอแซมมี่ามันต้องขึ้นมาเป็นผออย่างเงี้ยคือมันรู้สึกว่าพี่โอเขาบอกว่ามันจะทำให้รู้สึกว่าเซตติ้งโรงเรียนเนี่ยคือพวกกูจะรอดกันไหมเนี่ยกูมีแต่แบบพอาวกคุณครูวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีปัญหาของคู่หลักอีกอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบอาว่าแนะนำว่าให้มันมีคุกรุ่นกลิ่นแบบนี้อะไรเงี้ยจะทำให้เซตติ้งมันดูแบบว่าเอ้ยมันดูจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้นะ out of control ได้อะไรเงี้ยแล้วก็มันจะได้ทำให้ตัวละครมันมีอิสระด้วยแบบว่าอย่างผอแบบมึงแบบผอสดชื่นอ่ะมึงคิดว่าจะเป็นผอจริงๆเหรอ เพราะคือหนูงั้นเท่าที่หนูเข้าใจอะก็ถูกแล้วเพราะว่าเออหนูเองอะตัวละครณตอนแรกเราไม่มีการบอกอายุกันเนาะ เออเออเออหนูก็เลยแบบอะครูก็เป็นพี่มันแต่เป็นพี่กี่ปีล่ะเราเป็นพี่อ่าอ่าอ่า20ปีก็ได้นึกออกเปล่าคือหนูนึกออกก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยอายุเท่าไรวะไม่อืมรู้ให้จินตนาการเองขนาดเอว่าอ ครูหนูเป็นครูวิชาอะไรพี่ยังบอกแล้วแต่มึงจะคิดพี่มึงอยากเป็นครูวิชาอะไรหลานบอกอ้าวอ๋ออะมันก็ไม่น่าจะเกี่ยวเพราะว่าเอเราไม่ได้สออนเออเหมือนแบบเฮ้ยแล้วจะจินตนาการยังไงดีวะอะไรอย่างเงี้ยอืโอเคม เพราะเขาคิดมาแล้ว คืออืปล่อยให้มตัวละครเดือดร้อน เอคิดอมาแล้วคิดมาแล้วคราวนี้จะถามว่าจำได้ไหมว่ามีมีซีนไหนที่รู้สึกว่าเอ้ยซีนนี้นี่น่าจะยากสุดสำหรับโปรเจกต์นี้ที่เราเล่นอะไรอืมมีมะยากสุดเออพรอเจกต์นี้เหรอโอ้โฮไม่มีก็บอกว่าไม่มีค่ะหนูเก่ง ไม่มีไม่มีอะ เอหนูพอยายามหาแล้วหนูอ่าก็อ่าอ่าหนูชอบอะไรใหม่ๆท้าทายอยู่แหละเอหนูเลยรู้อ ไม่ไม่แต่ก็เข้าใจรู้สึกว่าได้นะเพราะว่าหมายถึงว่าจริงๆแล้วซีน emotional โหดๆมันไปอยู่กับไอตัวเพิร์ใชทกับแฟนต้า่แหละเออเรามันเราเหมือนแบบว่าเหมือนคล้ายๆเคแหละมั้งคือซีนยากจะไม่ค่อยมีแต่ซีนความยากคือจะอยู่ในสถานการณ์อย่างนั้นแล้วจะรีแอคกับมันยังไงอะไรเงี้ยก็เลยให้เลือกสัก1มันก็เลือกไม่ออกเพราะมันก็เป็นอย่างงั้นแทบทุกอันที่แบบมีความแบบโอ๊ยเอาไงดีวะอะไรอย่างเงี้ยแทบทุกอัน ซีนนี้ยากมึงซีนที่พูดพูดบนเวทีคนเดียว
อ๋ออ๋ออ่ะพูดเยอะ มันพูดพูดเยอะแล้วก็คำแบบต้องเป็นทางการกึ่งๆเพราะคำว่าเป็นทางพูดให้ผู้ปกครองเออเออเออ อะไรแบบนั้นหนูก็จะไม่ค่อยชินปากเท่าไหรกึ่งทางการติดเล่นนิดนึง แบบอะไรแบบนั้นจะบอกคว่าทางการทั้งหมดก็ไม่ใช่ ำเพราะว่าไม่ทางดูฟังตั้งใจฟังดีๆแล้วจะบอกว่าก็ทางการไม่สุดนะเพราะยังติดเล่นๆนิดนึง ใช่ก็เลยเป็นกึ่ง ซับซ้อนไปหมดหนูว่านะเวทีให้เวทีแล้วกันเพราะว่าโอเคด้วยความว่าเราต้องโฮลด์แล้วคนต้องเป็น10 20 30คนนั่งมองเราอะไรเงี้ยก็กดดันนิดหนึ่งว่าแบบถ้ากูพูดผิดเดี๋ยวกูจะไปเยี่ยวหน่อยจะลุกไปฉี่เข้าห้องน้ำไม่ได้ไปเพราะอีผอสดชื่นเนี่ยเราก็เป็นห่วงเขาเนาะเออ แต่ทำเอมาได้ดีอเห็นไหมก็เลิศเลยล่ะทุกคนรู้สึกว่าผอฉะฉานนะฉะฉานอืมไดนะอะล็อกหมายถึงว่าพูดจาฉะฉานแต่ไดอะล็อกแบบอีหยังนิดนึงบางที อา เป็นอันนี้คนแบบไม่พูดเกี่ยวกับหนูนะหนูไม่ทำเป็นเกี่ยวพยายามแล้ว ดีคราวอะไรนี้ใหม่ๆอยากรู้ว่าแซมมี่เคยมีโมเมนต์ไหมที่โมเมนต์ไหนไหมที่รู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละไอ้เหี้ยเป็นสดชื่นแล้วรู้สึกว่าตัวเองเป็นครูสดชื่นแล้วหนูว่าน่าจะโมเมนต์ที่พูดบนเวทีเหมือนกันแต่ว่าเป็นอันที่น่าจะอยู่ EP อาทิตย์หน้าเปล่านะเดี๋ยวนะที่พูดที่พูดสรุปอ๋อหมายอืถึงว่าวันมจบเลยเหรอหมายถึงว่าวันจบน่าจะวันจบนะถ้าเอหนูจำไม่อผิดแบบหมายถึงว่าทุกคนยังไม่ได้เห็นโอเคเพราะว่ามันเหมือนแบบเราได้ถ่ายอันอื่นมาอุ๊ยอันนั้นแทบจะหลังๆแล้วไหมหนูไม่แน่ใจนะแต่ว่าใช่ใช่มันเหมือนได้ก็ท้ายๆแล้วผ่านอืมทุกๆอย่างมาเแล้วออแล้วเหมือนมาพูดสรุปอันเนี้ยที่มันเหมือนใส่ความรู้สึกอ่เข้าไปาด้วยว่าอุ๊ยที่ผ่านมาแล้วฉันเริ่มผูกพันกับอ่าหน้าที่นี้แล้วเออกับการได้คนเป็นผอแล้วอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเหมือนพอมันพูดไม่ได้อีกอะไรอย่างงั้น เออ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 มันก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ยเหรอวะแอบแบบแอบเห็นเปล่าเหมือนเทกที่2แล้วพี่ก็เหมือนเอาเลยอะเออพอเทกแรกยังจับจับไม่ถูกอยู่อืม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 พอเทก2หนูก็รู้สึกว่าอันเนี้ยได้ที่สุดแล้วถ้าจะให้อีกอันหนึ่งอาจจะไม่ได้อ่าอ่าอ่ารู้สึกว่ามันได้แล้วอะใช่เราอืมรู้สึกเหมือนกันหมายถึงว่าเทคแรกเราลองให้เทสแหละแล้วเราก็ไกด์บอกไปว่าเอ้ยหรือประมาณนี้อะไรเงี้ยแล้วพอเองค่ะทำเทคสองมาแล้วก็แบบอุ้ยอยู่แล้วได้แล้วไปดีกว่าหนูรู้สึกเหมือนกันว่าถ้าพี่ให้หนูอีกทีหนึ่งอะมันเหมือนฝืนแล้วเพราะหนูว่าอันนั้นมันได้ไปแล้วอืมมันเป็นความรู้หมายถึงว่าสึกนะบอกโดยธรไม่ถูกเหมือนกันรมชาติแล้วมึงเป็นคนอย่างนี้เลยปะคือรู้ตัวปะหมายถึงว่าเป็นคนประเภทแบบรู้ตัวเลยเหรอว่ารู้เอ้ยเทคต่อไปจะรู้สึกว่าช้ำแน่เลยถ้าไม่หาอะไรมารีเฟชตัวเองอย่างเงี้ยเหรออะไรแบบนั้นเพราะว่าด้วยถ้าเป็น emotional นะเพราะหนูอะไม่ค่อยได้ทำอะไรอย่างงี้บ่อยเท่าไรแต่ก็มีบ้างที่ได้ทำแต่ส่วนมากอย่างแค่ซีนตลกก็เถอะอืมทำบ่อยก็ช้เออำนึกออกเออเออเปล่าพี่เอออันนี้ในแง่ว่าพี่ให้หนูทำใหม่ครั้งที่3หนูทำได้ไหมหนูทำได้แต่แค่ในเออความรู้สึกในใจหนูจะรู้แล้วว่าอันนั้นมันได้ไปแล้วอะกูจะอ่าทำได้อ่าดีเท่าอันนั้นไหมอาจจะ maybe แต่เออว่าเออ อันนั้นได้แล้วนะทำไมอันนั้นเถอะอะไรอย่างเงี้ยแต่เข้าอืใจนะมหมายถึงในฐานะนักแสดงโดมว่ามันก็เป็นฟีลแบบว่ารู้สึกว่าเทคเมื่อกี้ได้แล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมันเลยตั้งเขาเรียกว่าอะไรก็เลยมีเดาว่าจะทำอีกทำไมอะไรอย่างนี้เออเพราะว่าทั้งแบบมันมาทั้ง emotional ของเราความรู้สึกจริงๆมันเหมือนแบบเฮ้ยอืมมันเหมือนหลุดไปพักหนึ่งอะเออหลุดไปแล้วแบบเฮ้ยแล้วเราแบบเฮ้ยเมื่อกี้กูทำอะไรลงไปวะแบบเอแอบรู้อ สึกเว้ยอะไรอย่างเอเงี้ยออืซึ่งเรามว่าสิ่งเนี้ยมันดีเบตได้ดีเบตกับในฐานะนักแสดงกับผู้กำกับแหละคือถ้าเรารู้สึกว่าได้แล้วก็ได้แล้วอ่ะมันอืแค่นั้นเลยเว้ยมเออหรือบางทีแบบว่าอย่างของเราคือถ้าเราอยากให้ทำเพิ่มแปลว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยคยังรั้งที่แล้วมันยังมีอะไรที่เรารู้สึกไม่แน่ใจงั้นลอง explore ใหม่ไปเลยดีกว่า explore ใหม่อือฮึก็คือหาเวย์ใหม่ไปเลยแล้วเพื่อสำหรับเราก็รู้ไงในฐานะนักแสดงเรารู้เลยว่ามันจะช้ำ แปลว่างั้นเราต้อง อืม explore way ใหม่แล้วให้นักแสอาดงเล่น way ใหม่ไปด้วยอะไรแบบนั้นอะไรแบบนั้นได้จะได้แบบใหม่ไปเลยแบบอย่างนี้ก็ได้นี่หว่าอะไรเงี้ยเอออืมถ้าแล้วอย่างงั้นได้หนูแล้วเมสเซก็เข้าใจได้จเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าสิ่งนี้มัน debatable นะคือแบบเราก็เข้าใจผู้กำกับที่เขาอยากถ่ายหลายเทคอะไรเงี้ยแต่เราก็เข้าใจนักแสดงเหมือนกันดังนั้นมันก็แค่ต้องหาโซลูชันตรงกลางให้เจอแหละ
แล้วเหมือนอันนั้นเป็นอันเดียวที่เหมือนพี่โดมก็เองก็บอกว่าโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูแบบเฮ้ยว่ะแสดงว่ารู้สึกเหมือนกัน รู้สึกเหมือนกันก็เอาเลย อืม เลิศคราวนี้คำถามคือ อ้าวยังไม่ถามเหรออันนี้ ยัง ที่ผ่านมาเกริ่นเหรออลัมพ ไม่ บท ไม่ใกล้จะหมดแล้วแหละ แต่กำลังไล่อยู่กูลิสนะเว้ยกูลิสนะ อ่ะนี่ครึ่ ถาง ม ทาง ว่า ยัง คำถาม หนู ต่อไป ตอบ คื ยา อ ว มึงมีโมเมนต์ไหนไหมที่มึงรู้สึกว่าการกำกับของอีพี่โดมนี่น่ารำคาญเหมือนกันนะ แล้วตอนหลังค่อยมารู้สึกว่าอ๋อก็ make sense เข้าใจแล้วตอนแรกแอบไม่เข้าใจหรืออะไรเงี้ย มีแน่ล่ะ อยู่ ไหนๆ แล้ ก็ ว คุยกันมาขนาดนี้ละ เออ เฮ้ยทุกคนมันต้องมีการปรับตัวกันทุกคน เออ มันเป็นเรื่องปกติ เออ แบบแว็บแรกนะ เออ ที่เจอพี่โดมแบบลิทูหรืออะไรก็ช่างก็แบบรู้สึกว่าอุ๊ยเลิศพุ่งกับคนนี้ดูแบบดมดิงดองอ่ะนึกออกปะแค่ชื่อก็ใช่ละ I am มึนตึ๊บอ่ะ you know คือแบบ มันสัมผัสได้แต่ว่า อันนั้นในพาร์ทของ personal เหมือนแบบอ่ะเราเจอกันใดแต่ว่า อืม พอพาร์ททำงานก็อีกส่วนหนึ่งที่เราต้องมาเรียนรู้เหมือนกัน อืม ว่าแบบอ๋อการทำงานของพี่โดมเป็นแบบนี้ อะไรอย่างนี้ซึ่งแรกๆยังไม่ค่อยเก็ต อืม แล้วก็แต่รู้สึกว่าอย่างหนึ่งเลยที่สัมผัสได้คือทำงานละเอียดกันมาก อันนี้แบบชื่นชมที่แบบโอ้โหมีเขาเรียกว่าอะไรนะสตอรี่บอร์ดหรืออะไรนะคะพี่ที่มันพี่มีภาพกันมาก่อนอะ shooting ที่ board ทำชูตติ้งบอร์ดชูตติ้งบอร์ดเหมือนทุกคนมาอยู่ตรงมุมนู้นมุมนี้ถ่ายไว้หมดเลยหนูแบบเฮ้ยนี่มันคือการทำงานที่ซ้ำซ้อนที่เขาน่าจะเหนื่อยแน่เลยแต่เขาแบบเขาทำเพื่อให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นปะใช่ปะ ใช่ พี่ หมายถึง ใน ว่า แง่ มันก็คือ วันจริง มันก็คือเขาเรียกว่าอะไรการไปบล็อกช็อตโลเคชันแหละ หมายถึงว่าก็ไปบล็อกว่าเราจะถ่ายอะไร แล้วก็จะได้รู้ด้วยว่าซีนนี้มันมีกี่ช็อตเพื่อเวลาเราวางเบรกดาวน์แล้วมันจะละเอียด แต่ถึงเวลาจริงมีการเปลี่ยนบ้างไหมแบบไม่เอาแล้วอันที่เราทำมา ถึงเวลาของจริงแบบ ก็มี เนาะ เป็นปกติ หมายถึงว่าปกติคือเหมือนตอนเราไปบล็อกส่วนมากเราจะใช้โทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายบื้อๆง่ายๆเลยใช่ไหม อือฮึ แต่พอวันถ่ายจริงมันมีกล้องมันมีไฟอะไรเงี้ย บางทีมันก็วางเฟรมแบบที่เราคิดมาไม่ได้อะไรเงี้ย อืม ก็ต้องคิดวิธีแก้ปัญหาใหม่ต่อไป หรือบางทีก็แบบว่าช่างภาพเขานึกสนุกอ่ะเขาได้ช็อตที่แบบ เอ้ยเขาชอบมากกว่าตอนที่บล็อกอะไรเงี้ยเราก็เปลี่ยนตามความรู้สึกเขาเหมือนกัน แล้วก็ดีเบตกันว่า เอ้ย แต่ละเฟรมมันยังให้ความรู้สึกตอบโจทย์กับซีนนี้อยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย ถ้ามันยังตอบอยู่แล้วเฟรมมันสวยกว่าเฟรมมันน่าสนใจมันeye candyกว่าสำหรับคนดูอะไรเงี้ย เราก็พยายามจะก็เปลี่ยนไปเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าทีมงานก็คงมีสิ่งที่เขาอยากทำอยากสนุกกับหน้าที่ของเขาเหมือนกันอะไรเงี้ย อืม ซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะแซมมี่หมายถึงว่าเขาทำชูตติ้งบอร์ดกันปกติโปรเจกต์อื่น จริ ก็ ง ต้อง เหรอ ทำสิ พี่ไม่ได้มีทุกที่นะ เอาเหรอไม่ ไม่ รู้ ได้มีทุกที่ไม่ได้มีทุกที่ ไม่ บา รู้ ง กู ที่ ทำ เขา มา ก็ ตลอดกูทำมาทั้งตลอดในทั้งชีวิตไม่รู้ บางที่เขาก็ใช้ภาพในหัวณสถานการณ์ด้นสดอะไรอย่างเงี้ย อ่า หมายถึงมันแล้วแต่ความถนัดคนด้วยแหละ อันนี้แบบไม่ไอ้นี่กันแต่ว่าแค่รู้สึกว่า เข้าใจ โอ๊ยดูแบบตั้งใจทำงานกันจังอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเหนื่อยแต่ว่าอ่ะก็เพื่อให้ทุกอย่างมันราบรื่นในวันถ่ายด้วยแหละหนูว่ามันก็น่าจะทำให้มันง่ายขึ้น แล้วก็ ใช่ใช่ใช่ อะไรแบบเนี้ย ก็เรียนรู้แหละว่าแบบอ๋อเขาทำงานกันแบบนี้ พี่โดมเป็นประมาณนี้ อืม แล้วก็ปรับตัวอย่างที่ว่า โอเค ใช่ คราวนี้รู้สึกไหมว่า เขาเรียกว่าอะไร คือถอยออกมาดูตัวเองที่เล่นโปรเจกต์เนี่ยแซมมี่ อือหือ ตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายอะคิดว่ารู้สึกว่าสกิลการแสดงของเราได้พัฒนาหรือแบบเจริญเติบโตยังไงบ้างไหม ถอยลงหยอก อีเหี้ยเจอกูแล้วถอยลงเศร้าเหมือนกันนะ แป๊บนึงพัฒนาเติบโตขึ้นไหม อืม เอาจริงๆด้วยความที่เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราได้มีเส้นเรื่องของเราเยอะอยู่ อืม แล้วมันเหมือนได้เห็นตัวละครเราในหลายๆมุม อืม ก็
ทำให้หนูก็รู้สึกว่าเหมือนเติบโตไปกับตัวละครด้วย อืม แบบบอกไม่ถูกเพราะว่าด้วยความอย่างที่บอกตัวละครมันดูโตกว่า อืม แม้ว่าอายุเอาจริงๆก็อาจจะพอกันหรือเผลอๆหนูโตกว่า สดชื่นในเรื่องด้วยซ้ำแต่ว่าชีวิตจริงหนูมันอยู่กับรอบตัวมีแต่เด็ก มีแต่แบบ หนูก็เลยรู้สึกว่าหนูไม่ได้โตขนาดนั้นน่ะ โตแต่ตัว อะไรแบบนั้น แต่ว่าเรามีความคิด ไม่ นะ เดี๋ยว เรา นี้แกโซะแล้วนะแก เฮ้ แบบ ย ออกกำลังกายอ่ะ เฮ้ย ก็เนี่ยแหละ สุขภาพไงพี่ระยะยาว เข้าใจ ก็เมื่อกี้คำถามว่าไงนะ เดี๋ยวนะ ไม่ อ๋อ คำถาม เติบ คื โต อแบ ขึ้ บ น เติบโตขึ้นไหมในฐานะนักแสดงกับพรอเจกต์เรื่องนี้อะไรอย่างงี้? อ๋อ ก็อย่างหนู อย่างที่บอกหนูไม่ได้โตแต่ตัว อะไรอย่างเงี้ย แล้วพอไอ้ตัวละครเนี้ยมันมาทำให้เราฉุกคิดอะไรบางอย่างได้เหมือนกันว่าแบบ เฮ้ย ถ้าสมมุติเราอะแม่งไม่ได้เป็นนักแสดง ณ วันเนี้ย เราแม่งจะทำอาชีพอะไรอยู่วะ? ก็แอบคิดแล้วแบบ อุ๊ย ป่านเนี้ย เพื่อนเรามอง ย้อนไปมองเพื่อนเราบางคน โอ้โฮ ไหนต่อไหนแล้วอะ นึกออกเปล่า? อายุป่านนี้ โอ้โฮ โตกันแล้วอะ บางคนดูแก่กันแล้วด้วย อะไรอย่างเงี้ย แต่แบบ ของเราก็ยังพอปัญญาอ่อนไปวันๆ หมายถึงว่าใช้ชีวิตแบบไม่ต้องคิดอะไรมาก ได้ทำ ใช้ งาน คำว่าปัญญาอ่อนเลยเหรอ? เฮ้ย หนูรู้สึกว่าหนูไม่ชอบเครียดกับชีวิตไง เพราะว่าจริงๆ ทุกคนมันมีเรื่องเครียดอยู่แล้วแหละ หนูก็ไม่ชอบเอามาแสดงออกมา แล้วพอมันได้ใช้ชีวิตแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ อะ อีกมุมหนึ่งมันก็ มีความสุขดี แต่อีกมุมหนึ่งอย่างที่พอไอ้ตัวละครเนี้ยมันทำให้มาฉุดคิดได้ว่า เฮ้ย แล้วถ้าเราไม่ได้มีชีวิตในแบบเนี้ย ป่านนี้เราจะเป็นยังไงวะ? เราจะโตกว่านี้ไหมวะ? อะไรอย่างเงี้ย สมมุติเราต้องเป็นครูเนี่ย เราคงจะไม่ทำตัวแบบเนี้ย อะไรแบบนี้ ก็ดีนะ หมายถึงว่าแค่ฟังแล้วรู้สึกว่าก็ดีที่ได้ เขาเรียกว่าอะไร มุมมองความเป็นผู้ใหญ่ไปใน จากตัวละครสดชื่น อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ เพราะว่าแค่กูคิดตามเหมือนกันว่า ถ้าสมมุติว่าไม่ได้กูไม่ได้เป็นผู้กำกับ แล้วให้กูไปเป็นผอ. โรงเรียน กูก็แบบ ใช่ไหม? แม่งบางทีก็ไกล น่าจะ ตั ส ว นุกนะ แต่หมายถึงคิดแล้วก็น่าจะสนุกนะ โรงเรียนกูแบบเด็กน่าจะลาออกหมดเลย แต่ความเป็นจริงเรารักมันเหรอ? แบบอาชีพนั้น น่ะ ก็อีกส่วนหนึ่ง แบบอาจจะทำแค่เนี้ยแบบมันสนุกแหละ แต่แบบถ้าเราต้องอยู่กับอาชีพนี้ไปทั้งชีวิตเราโอเหรอ? ไม่แต่ครูเนี่ยเป็นหนึ่งวิชาชีพที่เคยอยู่ใน Top Tier โดมนะ อ๋อ เพราะว่าตอนเด็กๆ คือหมายถึงว่าตอน ม.ปลาย โดมก็สอบติดครุ อะไรอย่างเงี้ย แต่โดมไม่ได้เลือก ไปเลือกนิเทศแทน อะไรอย่างงี้ เห็นไหมล่ะ หนูก็อยากเป็นครูสอนการแสดงนะ มีหลายคนแบบแต่ก่อนผู้ใหญ่ ๆ แหละ บางทีก็บอก "แซมมี่ มึงควรไปทำอันนี้นะ" อะไรอย่างเงี้ย หนูก็บอก เอาไว้ก่อนแล้วกัน ในอนาคตไม่แน่ เพราะหนูรู้สึกว่าศาสตร์นี้มันก็สนุกสำหรับหนู มันแบบได้เห็นผู้คนใน แสดงออก ในแบบ น่าจะ situation ทำได้นะ หลายคน น่า พูด ทำนะ เลยแหละว่าแบบ แล้วตอนเนี้ยมีเจาะคิวมาถามหนูว่า "พี่แซมรับสอนไหม? หนูจะส่งเด็กหนูแบบที่เขาดูแลเด็กของเขาอะ จะเอามาเรียนแล้ว ณ ตอนนี้พร้อมสอนหรือยัง?" หนูบอกว่า "โอ๊ย แป๊บหนึ่งกูยังไม่มีความรู้เลยไปสอนเลย ถ้าให้สอนจากประสบการณ์อะได้ แต่ว่ามันไม่มีหลักการอะไรอะ เดี๋ยวขอไปเรียน ก่อน" ได้นะ เป็นหน้า หมายถึงว่าถ้าสนใจโดมรู้สึกว่าเป็นวิชาชีพที่ดีเหมือนกัน แล้วก็มึงในฐานะที่มึงอยู่ในวงการมาแล้ว โดมว่า แซมมี่น่าจะเข้าใจปัญหา หรือเข้าใจธรรมชาติของเด็ก อะไรอย่างเงี้ย หนูว่าหนูที่เข้ามาทำได้ เรียน อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นครูหนูก็จะเป็นครูแนวเนี้ย หมายถึงว่า แอบมีไม่แน่ทุกคนอาจจะได้เห็นหนูในวันหนึ่ง เป็นครูสอนการแสดง แซมมี่ acting เดี๋ยวช่วยคิดชื่อให้ โอเค ให้ประหลาดกว่านี้ โอ้โฮ แซมมประหลาี่ ดอีกเหรอ? acting มึนเติบ ใครจะเรียนเนี้ย สอนหมดไง สอนหมด สอนจนมึน สอนปุ๊บนักเรียนบอก I am มึนตึ๊บ คำถามปิดท้ายแล้วแซมมี่ รู้สึกยังไงครับ ได้ทำงานกับโดมดิงดอง เป็นไงทำงานกับผม?
ทำงานกับกู อ้าว เปลี่ยนเอา เป็น ไงแน่ หนูจะได้ใช้สรรพนามให้มันถูกกัน ได้หมดเลย เอา ไม่เอา ชิ ไม่ ล เอา เป็นไงบ้างเหรอ? อืม หนูรู้สึกว่า ถ้ามีโอกาสนะ อื อยาก ม ลองกับพี่โดมในแบบ ฟีลอื่นน่ะ อยากรู้ อันเนี้ยมันก็สนุก แต่ถามว่า พอมันตัวละครมันมีกันอยู่เท่าเนี้ย เราแทบอืจะมีเวลาม ม มาเจอกัน มานั่งคุยกันก็น้อยเปล่า? เออ เพราะพี่ก็จะจดจ่อมัน โอ้โฮ แทบ น้อยอะ แค่ตอนกินข้าวเปล่า? จะไม่ อืได้เจม อเหมือนมัน เลยรู้สึกว่า อา มีโอกาสอีกไหม? ที่สมมุติหนูไม่ได้ต้องเข้าตลอด ไม่ต้องเตรียมตัวเข้าตลอด แล้วเดินไปเจ๊าะแจ๊ะพี่ อะไรอย่างเงี้ย อ๋อ นึกออกเปล่า? เดินไปคุย อันเนี้ยไม่มีหรอก เดี๋ยวหนูมาพักแป๊บ แล้วเดี๋ยวหนูจะเปลี่ยนผม เปลี่ยนหน้า เปลี่ยนชุด เปลี่ยนรองเท้า เออ เข้าอันใหม่แล้ว เพราะมันมีกันอยู่แค่นี้ แท็กทีมกัน 4 คน เออ แล้วไม่ก็เข้าพร้อมกัน 4 คน อะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนแบบเราเจอกัน ได้พูดคุยกันน้อยอะ แต่เราเข้าใจนะ หมายถึงว่าจริง ๆ เราก็พูด หมายถึงว่าถ้าพูดตามตรง คือถ้าถอยออกมาแล้วเรามองย้อนกับพรอเจกต์ที่เราทำที่ผ่านมาทั้งหมดอะ เรารู้สึกว่าพรอเจกต์เนี้ยเราคุยกับนักแสดงน้อย เพราะว่า เราเครียดเองแหละ หมายถึงโดมกังวลกับสิ่งที่โดมกำลังจะทำอยู่ อะไรเงี้ย โดมก็เลยแบบว่าอาจจะไม่ได้มีเวลาไป interact อะไรเงี้ย นั่นแหละ หนูว่ามันต้องมีโอกาสแก้ตัว ถ้าได้มีนะ ถ้าได้มีโอกาสแก้ตัว อาจจะมีคำตอบอันอื่น อือันม นี้ก็แบบมันก็ สนุกด้วยหลาย ๆ อย่างที่เรา อืม ทำกันมา แต่ว่ากับ ถ้าให้เฉพาะเจาะจงว่ากับพี่ อะไรเงี้ย มันยังน้อยอะ ที่หนูรู้สึก เข้าใจได้ เข้าใจได้ น่าจะมีได้คุยกับพี่จริง ๆ ก็ตอนอันนี้เปล่า เลี้ยงปิดกล้อง แดกเหล้าเลยเหรอ? อะไรแบบนั้นน่ะ เออ ๆ ๆ ๆ ใช่ แต่เรา เราเข้าใจเลยว่าทั้งเค ทั้งแซมมี่เลย เราก็มีเวลาให้น้อยกว่าเมื่อเทียบกับเพิร์ทกับต้า อะไรเงี้ย อืม พแตวก่พคี่ือน่าจะแบบ เจอ 2 คนนั้นบ่อยมาก ๆ อะ ใช่ ๆ ๆ ต้อง เขาเรียกว่าอะไร เคี่ยวเข็ญ อืม เเคข้ี่ายวใจไดเข็ญเป็นพ้ ิเศษ ว่าผู้กำกับเนาะ มัน หน้าที่มันก็เยอะอะ หนูรู้สึกว่า หนูก็เลยไม่อยากไปกวน ไปอะไร ไป เออ เข้าใจว่าแบกรับหลายอย่าง โอเค นั่นแหลอืะ ม มีอะไรอีกไหมคะ? ไม่คำมถี าม แต่คราวนี้ ตอนนี้เรา reflect กลับไปบ้าง คือหมายถึงว่าเราในฐานะผู้กำกับที่ทำงานกับแซมมี่ เรารู้สึกว่ายังไง ซึ่งอย่างแรกเลย ก็คืออยากจะขอบคุณแซมมี่มาก อ้าว ๆ ขอบคุณในเรื่องของว่า เนี่ยแหละ โดมรู้สึกว่าจริง ๆ แล้วอย่างทั้งแซมมี่ทั้งเคเลย คือเป็น 2 ตัวละครที่ต้องมาอยู่ในจักรวาลของภพเมฆกับโซล่า อแต่า พวกคุณ 2 คนเป็นคนที่ทำให้ผมอะสบายใจ อืที่ม ผมไม่ต้องแบบว่าไปมัว เขาเรียกว่าอะไร มาเครียดกับพวกคุณอีก อะไรอย่างเงี้ย อ๋อ รู้สึกว่า อุ๊ย โอเค วันนี้แซมมี่กับเคมา พาร์ตพวกมันกูสบายใจแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวรับช่วงต่อให้ หมายถึงว่า อะไรอย่างงั้น น่าอะไจะเครรอย่างีงยี้ ดกหัมนายมาจากถึงว่า งานเยอะแล้ว เพราะว่าหมายถึงว่าเราเจอ เขาเรียกว่าอะไร มันมี หมายถึงว่าเราว่ามันเป็นปัญหาธรรมชาติอยู่แล้วแหละ ของตัวหลักที่มันต้องทำหลายอย่าง อะไรเงี้ย ทำให้เราเลยรู้สึกว่า เฮ้ย พาร์ต ตัวละครที่เข้ามาเสริมอย่างคูจี้กับสดชื่นน่ะ ถ้าเป็นไปได้คือเรารู้สึกว่า เฮ้ย เราควรให้ priority รองกว่า อันเนี้ยถ้าพูดตามตรง เข้แลา้ใจวได้ ปรากฏว่าแซมมี่กับเคอะ ตอบโจทย์สิ่งนั้นให้เรามาก คือทำให้เราแบบไม่ต้องไปมัวกังวลแซมมี่กับเคเลย ทุกครั้งที่มาเข้าซีน หรืออะไรเงี้ย พวกหนูก็เลยแบบ หนูเข้าใจเลยแบบอยู่กัน 2 คน มึงอยู่กับกูนะ เค เหมือนแบซึ่บงแบบโต ๆ กันแล้วอะ รู้สึกว่าขอบคุณจริง ๆ ว่า คือแบบ คือถ้าพูดตามตรง คือบางทีมก็จะมีแบบนักแสดงประเภทแบบน้อยใจไง ผู้กำกับไม่เล่นด้วย หรืออะไรเงี้ย อา คือแบบ แต่โดมรู้สึกว่า เฮ้ย ทั้งแซมมี่กับเคคือแบบโพรเฟสชันนัลเกิน แล้วก็ทำให้โดมสบายใจสิ่งนี้ได้ ขอบคุณที่แบบว่าเป็นพลังงานนั้นให้กูอะ สำหรับพรอเจกต์นี้ อะไรเงี้ย โอ้ ถ้างั้นหนูก็ต้องขอบคุณกลับเหมือนกัน เพราะว่าบางทีการที่เป็นหนู
ว่าจะมาถึงอยู่จุดนี้ได้อะบางทีพี่เชื่อไหมหนูยังไปกินข้าวหนูยังไม่ได้กินลูกชิ้นเลยอะอืมในบางทีอะเพราะว่าเขาไม่ให้กิน อืมเขาไม่ได้ให้ความสำคัญขั้นนั้นหนูผ่านมาหมดแล้วหนูรู้สึกว่าแค่เนี้ยก็ดีมากแล้วหมายถึงพี่ก็พยายามเข้ามาพูดมาคุยมาถามมาแบบบางทีมาบอกเล่าเรื่ออืงราวมของซีนก่อนหน้าหรือเล่นมาพยายามอืมที่จะเข้ามาคุยซึ่งบางทีหนูก็แบบว่าอุ๊ยไม่เป็นไรพี่โอเคถ้าเดี๋ยวสงสัยเมื่อไรเดี๋ยวไปถามเองคือไม่อยากกวนอืมไม่อยากให้พี่เพิ่มภาระเพิ่มมากขึ้นแบบแค่นี้ก็แฮปปีแล้วสำหรับพวกหนูอะไรอย่างเงี้ยอืคือมชิลมากอันนี้คือดีมากแล้วสำหรับที่โอเคที่พวกหนูได้รับพี่เป็นแบบผู้กำกับที่น่ารัก อืมมึงก็เป็นนักแสดงที่น่ารักเหมือนกัน โอ้ยอะไรเนี่ยเออแล้วก็หมายถึงว่าวันนั้นที่คุยตอนเลี้ยงปิดกล้องอ่ะแซมมี่คือโดมแค่อยากจะพูดว่าเหมือนเดิมคือโดมรู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรมันจะมีวันของเราเว้ยมึง อ๋อมันจะมีวันของเรา อย่างกูก็มีคำถามนี้มาตลอดทั้งชีวิตนะ ตั้งแต่เข้าเขาเรียกว่าอะไรเลือกมาทำอาชีพผู้กำกับอ่ะเอออือฮึซึ่งทุกวันนี้ก็โดมว่าก็จะคล้ายๆกูว่ามันก็จะคล้ายๆมึงคือแบบว่าอือฮึไม่รู้ว่าเราคืออะไรของอุตสาหกรรมนี้อุตสาหยังกรรมนี้เออใช่ยังแบบยังไม่รู้ว่ามันยังไงมันดีแล้วไหมหรือมันยังไงแต่โดมแค่รู้สึกว่าของพวกนี้แม่งอย่าไปคิดเยอะเออคือหนูแม่งอะแม่งอยู่กับปัจจุบันไว้ยมึงเพราะว่าพอคิดเยอะแล้วมันก็เครียดบางทีหนูอือะไม่อยากมจะคิดอะไรเราใช้ชีวิตไปเรื่อยไปเปื่อยเกินจนบางทีอืมครอบครัวเราเองที่เริ่มมาฉุกให้เราแบบอ่าเฮ้ยมึงต้องคิดอะไรบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยด้วยความเหมือนแบบอืมเขาปล่อยให้เรามาเลือกเส้นทางนี้แล้วอะแต่บางทีเขาก็มาแย็บๆเราว่าแบบมันจะดีจริงๆใช่ไหมเหมือนแบบเตือนอืตั้งแต่แรกมแล้วว่าแบบอะไรแต่ว่าเรายืนยันคำเดิมว่าเราชอบทางนี้แล้วเราขอทำทางนี้ได้ไหม อืมมันไม่ได้โอกาสที่คนจะมาอยู่ตรงนี้ได้ง่ายๆนะเราได้เข้ามาแล้วขอลองสู้อืมดูอะไรอย่างเงี้ยคือตัวหนูอะแฮปปีอยู่อย่างเงี้ยไปได้เรื่อยๆอะหนูโอเคแต่แค่เป็นห่วงว่าครอบครัวเขาจะเป็นห่วงเราไหมว่าเราจะดูแลตัวเองได้ดีไหมเราว่ามากกว่าเป็นธรรมชาติของครอบครัวอยู่แล้วแหละที่เขาจะเป็นห่วงอะไรเงี้ยอย่างบ้านเราก็เป็นห่วงเราเหมือนกันแต่เราก็คล้ายๆแซมมี่คือเราก็ยังยืนยันว่าเราอะชอบสิ่งนี้แล้วเราจะเขาเรียกว่าอะไรหาลู่ทางให้ตัวเองรอดอืให้ได้อฮึในประเทศกรุงเทพนี้อยู่ดีประเทอะไรเงี้ย ศกรุงเทพจริง เออแล้วเด็กต่างจังหวัดก็คืออะแบบต่างจังหวัดอย่างกูคือแบบก็ควรกลับบ้านอ่ะจริงๆแล้วอ่ะ จริงมันเออ กรุงเทพมันร้ายอะ มันแบบเอแต่ว่าชินอแล้วแหละอยู่กับมันมาจนชินอืมขอแค่ได้เจอคนรอบตัวดีๆในการทำงานของหนูแต่ละทีแบบอย่างน้อยอืมเจอคนดีๆอะก็ heal ใจเราได้แล้วเหมือนแบบอืมเอาไว้เข้าใจได้พบเจอผู้คนใหม่ๆที่เป็นคนน่ารักๆเพิ่มเออีกได้อรู้จักคนเพิ่มอีกอะไรอย่างเงี้ยก็ขายกันเราก็จะดีใจทุกครั้งเวลาเราได้ร่วมงานกับคนใหม่ๆแล้วเขาเป็นแบบคนที่เฮลตี้อ่ะอาเออเราก็จะแฮปปีนะแล้วคนไหนที่ทำให้เราพัฒนาได้เราก็จะยิ่งชอบเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้อืย มเออเอออะไรซึ่งแบบนี้แต่นั่นแหละเหมือนยังยืนยันคำเดิมว่ามันต้องมีสักวันหนึ่งแหละมึงสักวันที่เป็นของเราของทั้งกูของทั้งมึงอะไรเงี้ยคือโอ๊แบบยแค่แค่ทำสิ่งที่เราเชื่อไปเรื่อยๆเว้ยเพราะว่ากูก็ยังเชื่อในสิ่งที่กูทำอยู่นะอะไรอืม เงี้ยหนูเอก็เหมือนกันอก็ทำไปอืมต่อให้วันนั้นมันจะไม่มีจริงก็ถือว่าระหว่างทางเราได้ระหทำเต็มว่างทางก็ที่แล้วหาความสุขไปความสุขเรื่อยเรามีๆความสุขแล้วแค่นั้นจริงแค่จริง นั้นแหละโอเคหมดแล้วคำถามเลิศเลยล่ะ อุ๊ยคุยสนุกอะมาเปิดอย่างงี้บ่อยๆได้เปล่ามึงกูเปิดอย่างนี้มา9 ตอนแล้ว โอ้โฮไม่เคยรู้เรื่องด้วยเลยขยันปะ แล้วหนูมีแต่ไอ้ช่วงติดโอ้โฮเที่ยวอะสงกรานต์อะไร ไม่เป็นไรนะโดมบางทีก็จัดคนเดียวอยู่ที่งานหนูกำลังจะคุยกับพี่แหละแต่ว่าสัญญาณไม่มีเลยคนแย่งกันเป็นแสน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันนี้ได้คุยแล้วโอ๊ยเป็นไงจะจบแล้วว่าแซมมี่ไวอะอีกมุมหนึ่งก็ไวตอนถ่ายก็ตอนไวไหมวะตอนถ่ายก็ไวตอนไวออนก็ไวจริงโอ๊ยไวไปหมดแป๊บๆเราทุกอย่างเกิดก็จะแก่ขึ้นเร็วกันแล้วพี่โดมเอาไง โอเค ปรงว่ะเหมือน2คนมานั่งปรับทุกข์ซื้อย่างบ้านพักคนชรา เฮ้ยหนูดูไว้นะ
จริงเหรอ จริง มันมีแบบจ่ายแพงก็จะได้ไอ้นี่หน่อย แต่ว่าเดี๋ยวเก็บตังค์ก่อน โอเค ใช่ กูก็คิดอะไรแบบนั้นเหมือนกัน แต่มันจะ โอ๊ย หนูว่าเลิศเลยล่ะ จะไป เดี๋ อย ยู่ที่เดียวกัน เออ โอ้โฮ ไม่มี วั คน น ๆ ทำอะไร วันๆ ทำโชว์ จริง หากิจกรรม โอ้โฮ สนุกจะตาย ป่านนั้นหนู ว่ะ หนูอาจจะเป็นอัลไซเมอร์ เป็นอะไร เป็นนู่นนี่นั่นแบบ ไม่ต้องคิดอะไรแล้วอะ ก็ฝากด้วยนะพี่ โอเค ได้ ฝากทุกคนหน่อย รักครูเท่าโลกเลย สัปดาห์หน้า EP สุดท้ายแล้ว สัปดาห์หน้าเราจะได้เจอกัน หลังจากที่ไม่เจอกัน โอ้ นานเหมือนกันนะ นานเลยล่ะ โอเค เดี๋ยวเจอกัน ฝากหน่อย ให้หนูฝากเหรอ? หรือ ใช พี่พูด คุ แล้ ณ ว? เป็นนัก อ๋อ แสดง คุณไม่เคยพูดเลย ก็นั่นแหละค่ะ ถ้าใครดูมาตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ยังไงก็ยิ่งไม่ควรพลาดเลยตอนสุดท้ายแล้วเนาะ ได้มาดูว่าบทสรุปของเรื่องราวอันโอลหม่านนี้มันจะจบลงยังไง แฮปปีเอนดิงไหม แต่คิดว่าแฮปปีเอนดิงแน่นอน ก็ เพราะตัวหนูเองก็ยังไม่รู้เลยว่า ในด้านภาพมันจะออกมายังไง ก็รอดูไปพร้อมทุกคนเหมือนกันค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ Love you teacher รักทุกคนที่สุดในโลกเลยอะ เปลี่ยนชื่อให้กูด้วย เนี่ยแหละ ค ค่ะ รับผม โอเค เท่ากับว่า เสาร์หน้าเอพิโซดสุดท้ายแล้วนะ ทุกคนก็ขอบคุณทุกคนเหมือนกันครับ ที่แบบว่าเริ่มเดินทางการดูรักครูมาด้วยกันตลอดเกือบ 3 เดือนเต็ม อืม ๆ นะครับ ใครไปงานไฟนอลก็จะได้เจอกันนะครับ ส่วนใครที่ดูติดตามชมทางบ้านก็เหมือนเคยครับ ดูได้ที่ GMM25 20:30 น. นะครับ ทุกคืนวันเสาร์นะครับ แล้วก็ย้อนหลังที่แอปวันดีที่เดียวนะครับ อืม มึง กูเป็นดาราได้เลยอะ กูพูดมาเนี่ย โอ้โฮ มันอยู่ในหัวพี่หมดแล้ว ทุกอย่างที่มันกลั่นกรองออกมาน่ะ เลยล่ะ โอเค แซมมี่ ขอบคุณมากวันนี้ เสียงปรบมือสักหน่อย เลิศอะ ไว้เจอกันนะพี่โดม นี่จะ โอเค ลงเหมือนกัน ลงเลยเปล่าเนี่ย หรือว่าจะคุยกับคนต่อ? ลงเลย ง่วงแล้ว นะ บ๊ายบายนะคะ โอ ทุก เค คน ฝันดี ขอบ นะ คุณทุก ฝัน ค ดี น ค่ะ มา พี่ ก โด ครับ ม ฝันดีครับ ฝันดี ก็วันนี้โดม แซมมี่ ลาตัวอะไรอะ ขอ ลา ตัว ตุย ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีค่ะ